วันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กที่กำลังเป็นไวรัลในต่างประเทศดอทคัพเค้กที่ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลจูบเม็ดน้ำตาลตกแต่งเค้กเรนโบว์เป็นเค้กที่สวยงามและน่าทานมากบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายสุดๆเนื้อเค้กนุ่มละมุนบัตเตอร์ครีมกับเม็ดน้ำตาลดอทเข้ากันมากถ้าใครชอบเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟจะอบที่อุณหภูมิ170องศาจะวอร์มไฟไว้ที่180องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาขั้นตอนนี้สามารถนำเนยเข้าไปละลายพร้อมกันได้เลยเนื้อเค้กสูตรนี้จะใช้สูตรสปันวานิลาเริ่มจากการใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นเนยละลายก็จะมีไข่น้ำตาลน้ำเปล่านมสดกลิ่นวานิลาจะไม่ใส่เกลือเพราะว่าใช้เนยเค็มจากนั้นร่อนแป้งลงไปตามด้วยผงฟูร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมจนหมดผงแป้งจากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมเนื่องอาจจะยังมีส่วนผสมที่กระเด็นไปอยู่ข้างๆจากนั้นเปิดเครื่องตีส่วนผสมโดยใช้สปีดความเร็วสูงตีไปประมาณ1นาทีจากนั้นหยุดเครื่องและปาดโถขั้นตอนต่อไปเราจะตีส่วนผสมต่อโดยตีด้วยสปีดความเร็วสูงตีต่อ 4-5 นาทีจนกระทั่งส่วนผสมข้นขึ้นฟูและมีสีอ่อนลงทดสอบด้วยการใช้ตะกร้อคนถ้ารู้สึกว่าข้นไม่เหลวเกินไปก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นจะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยละลายที่ใช้จะใช้เป็นอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนใส่เนยละลายหมดแล้วจะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางตีต่ออีก2นาทีเมื่อครบ2นาทีจะปรับเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีกประมาณ1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดจะใช้เป็นถาดขนาด 10x10x1.5 นิ้วใช้ไม้พายคนแบบนี้เพื่อเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วแล้วก็เป็นการไล่อากาศก่อนนำเข้าอบก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งจากนั้นนำเข้าอบกันได้เลยจากอบที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ20นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นต่อไปเรามาตีบัตเตอร์ครีมจะใส่เป็นเนยเค็มใส่เนยที่ไม่แข็งหรืออ่อนเกินไปจะได้ตีได้ง่ายตีเนยจนขึ้นฟูเป็น2เท่ามีลักษณะเบาแล้วก็สีอ่อนลงโดยใช้สปีดความเร็วสูงระหว่างที่ตีจะหยุดปาดประมาณ 4-5 ครั้งจนเนยขึ้นฟูดีได้ประมาณนี้ก็ใส่นมข้นหวานตามด้วยกลิ่นวานิลาลงไปหากไม่ใช้นมข้นหวานอาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไอซิ่งก็ได้จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีบัตเตอร์ครีมที่ได้จะมีความเนียนฟูแล้วก็เบานำบัตเตอร์ครีมไปใส่ถุงบีบเพื่อรอตกแต่งขั้นตอนต่อไปเรามาทำแยมสตรอเบอรี่เริ่มจากการนำเจลาตินไปแช่ในน้ำเย็นใส่เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำเปล่าเล็กน้อยจากนั้นเปิดไฟตั้งไฟจนกระทั่งส่วนผสมเดือดต้มจนกระทั่งสตรอเบอรี่อ่อนเมื่ออ่อนแล้วก็กดบี้สตรอเบอรี่ให้เละจากนั้นต้มต่อจนน้ำงวดเสร็จแล้วก็ปิดไฟยกแยมสตรอเบอรี่ลงมาใส่เจลาตินที่เราแช่ไว้บีบให้เสด็จน้ำแล้วก็ใส่ไปในแยมสตรอเบอรี่ที่กำลังร้อนแล้วก็คนเจลาตินและแยมสตรอเบอรี่ให้เข้ากันคนจนกระทั่งเจลาตินละลายหมดจากนั้นเราก็พักแยมสตรอเบอรี่ไว้ให้เย็นเมื่อแยมสตรอเบอรี่เย็นแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบเตรียมตกแต่งได้เลยบ
วันนี้แจ็คจะใส่ถ้วย 2 แบบเป็นถ้วย GY 250และถ้วยแคปซูลขนาด 3 ออนซ์เค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วแจ็คนำพิมพ์คุกกี้มาตัดโดยใช้พิมพ์ 2 ขนาดเนื้อเค้กไม่หนามากสามารถตัดลงไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องนำเค้กออกจากถาดเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มแล้วก็หอมกลิ่นวานิลาเนื้อเค้กออกมาได้สวยแล้วก็นุ่มมากๆแจ็คนำเค้กแต่ละชิ้นมาผ่าเป็น2 ส่วนเพื่อจะนำไปประกอบในถ้วยคัพเค้กขั้นตอนต่อไปเรามาประกอบเค้กกันใส่เนื้อเค้กลงไปชั้นล่างจากนั้นบีบบัตเตอร์ครีมลงไปบีบบัตเตอร์ครีมลงไปให้ทั่วให้ชิดขอบเวลาออกมาจะได้สวยตามด้วยซอสสตรอเบอรี่สูตรนี้ไม่หวานออกรสเปรี้ยวเล็กน้อยเพื่อให้ตัดกับบัตเตอร์ครีมวางเนื้อเค้กทับลงไปแล้วก็วางชั้นของบัตเตอร์ครีมและซอสสตรอเบอรี่ด้านบนสุดบีบบัตเตอร์ครีมแล้วก็ปาดผิวให้เรียบวิธีการจัดใส่ถ้วยคัพเค้กขนาด 3 ออนซ์ก็ทำเหมือนกันแต่ขนาด 3 ออนซ์จะใส่เนื้อเค้กได้แค่ 2 ชั้นใส่ไส้บัตเตอร์ครีมและซอสสตรอเบอรี่แค่ตรงกลางด้านบนก็ปิดด้วยบัตเตอร์ครีมแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบจากนั้นนำเค้กไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเพื่อให้เซ็ตตัวจากนั้นมาเตรียมเม็ดน้ำตาลสีหรือน้ำตาลดอทเทใส่ถ้วยเพื่อสะดวกในการจุ่มนำคัพเค้กคว่ำลงไปคลุกแบบนี้เลยทำง่ายมากๆคัพเค้กดอทสูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยเนื้อเค้กนุ่มหอมกลิ่นวานิลาทานคู่กับบัตเตอร์ครีมสูตรนี้คืออร่อยเข้ากันมากยิ่งแช่เย็นจะยิ่งอร่อยมากตัวเนื้อเค้กนุ่มแม้ว่าจะแช่ตู้เย็นเค้กก็ไม่แข็งบัตเตอร์ครีมไม่หวานใส่ไส้แยมสตรอเบอรี่เข้าไปก็ทานเพลินจนลืมเลี่ยนไปเลยถ้วยทั้ง2รุ่นนี้เขามีฝาปิดมาให้ด้วยปิดได้สนิทขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ